ตอนยอมแพ้认输สวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมกันครับผมปอครับในรายการสีสันภาษาจีนครับเรามาเข้ากันที่ช่วงแรกเลยดีกว่าสีสันคำศัพท์ครับพี่ปอวันนี้มีคำศัพท์อะไรมาแนะนำกันครับครับมีคำว่าเร่นชูเร่นชูคำว่าเร่นชูเป็นคำกริยาประกอบด้วยคำว่าเร่นแปลว่ายอมรับรับรู้กับคำว่าชูแปลว่าแพ้รวมความแปลว่ายอมแพ้คำอื่นที่ประกอบด้วยคำว่าเร่นได้แก่เร่นชั่วแปลว่ายอมรับผิดเร่นฝาแปลว่ายอมรับโทษในช่วงหน้าเกร็ดวัฒนธรรมมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ全身放轻松，双手微握拳，身体微微往前倾，眼睛往前看。跑步时放松，双手自然摆动，嘴巴微开，口吸口哈，由喉轮带动心轮，瞬间发出鹅音。右脚提起时吸气，右脚踏地时哈气，同时提肛并瞪眼。刚开始先用走路的方式。等熟悉以上口诀之后再慢慢跑起来เราจะหายใจเข้าออกทางปากนะคะอ้าปากเล็กน้อยขณะวิ่งค่ะแล้วก็เมื่อขาขวายกขึ้นหายใจเข้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ขาขวาลงก็หายใจออกพร้อมกับตาจ้องและขมิบก้นไปด้วยกันนะคะพร้อมๆกันเลยค่ะดูซิสมาธิมีไหมนะคะ全身放轻松双手握拳预备开始เริ่ม左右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 慢慢跑起来左右左右吸哈吸哈吸放慢脚步慢慢往前走อันนี้เป็นการเดินแบบชี้กงนะคะเดินจริงๆเนี่ยเราถ้าเราวนอย่างนี้มันคงเวียนหัวเนาะเราก็ต้องใช้พื้นที่ในการเดินนะคะต้องวิ่ง400เมตรต้องให้ได้ประมาณ400เมตรแล้วก็พัก50เมตรพัก50เมตรวิ่งไปพักไปนะคะปกติเราก็จะวิ่งประมาณ2รอบแล้วเราก็พักพักนี้ไม่ใช่หยุดเลยก็ต้องเดินแบบช้าๆนะคะแล้วก็เริ่มสักทำอย่างนี้สักประมาณ3รอบนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกได้พลังค่ะศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือคำว่าเร่นชูแปลว่ายอมแพ้ถ้าเราต้องการจะพูดว่าฉันยอมแล้วก็ยังไม่ได้หรือจะพูดว่า我认输了还不行吗ฟังอีกครั้งนะครับ我认输了还不行吗และถ้าเราต้องการจะพูดว่าฉันยอมแพ้บอกคำตอบฉันเถอะจะพูดว่า我认输告诉我答案吧ฟังอีกครั้งนะครับ我认输告诉我答案吧เป็นไงบ้างครับหวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำศัพท์คำนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก่อนจากกันไปมีคำคมสอนใจดีๆจากพี่ปอมาฝากกันอีกแล้วครับ忍一时风平浪静退一步海阔天空แปลว่าอดกลั้นชั่วครู่คลื่นสงบลมสงัดถอย19ทะเลกว้างฟ้าโปร่งครับว้าวเป็นคำคมที่สอนใจดีมากๆเลยให้เรามีสติเราก็จะเห็นหนทางออกของปัญหาใช่แล้วครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับฟ้าเปิด